ถัดมานะครับอันนี้เขาบอกว่าหาค่าของ1ลบด้วย1ส่วน n ทั้งหมดยกกำลัง n เมื่อ n เข้าใกล้อินฟินิตี้นะฮะก็ลองแทนค่าดูนะครับเราก็จะได้ออกมาเป็นn ของเราเข้าใกล้อินฟินิตี้นะครับดังนั้น1ส่วน n เนี่ยก็คือเกือบจะ0นั่นเองนะครับดังนั้นอันนี้ก็จะอยู่ในรูปฟอร์มของ1ยกกำลังอินฟินิตี้เพราะฉะนั้น1กำลังอินฟินิตี้เนี่ยห้ามตอบนะครับเราก็ต้องพยายามจัดรูปให้ได้นะครับอยู่ในรูปของ0ส่วน0หรืออินฟินิตส่วนอินฟินิตนะครับอันนี้เป็นเทคนิคในการจัดรูปสำหรับโจทย์ประเภทที่ยกกำลังนะครับก็เราจะทำแบบนี้นะครับเราจะใช้คุณสมบัติของฟังก์ชัน log กับ exponential นะครับเรามีคุณสมบัติอยู่ที่ว่า a เนี่ยจะเท่ากับ e ยกกำลัง log ของ a นะครับอันนี้เป็นคุณสมบัติอันหนึ่งของฟังก์ชัน log กับ exponential นะฮะเพราะฉะนั้นเราจะมองไอ้เจ้าก้อนนี้ครับเป็นตัว a เนาะดังนั้นเราก็เลยได้ว่าลิมิตของ e ยกกำลัง log ของตัว a นะครับก็คือ1ลบกับ1ส่วน n ทั้งหมดยกกำลัง n เมื่อ n เข้าใกล้ infinity แบบนี้นะครับทีนี้ผมก็มาทำการจัดรูปไอ้เจ้าตัวตรงนี้ก่อนตัวเลขชี้กำลังนะครับผมก็ใช้คุณสมบัติของ log นะครับเอา n ตรงนี้ลงมาด้านหน้า log ได้นะฮะก็จะได้ออกมากลายเป็นลิมิตของ e ยกกำลัง n ล็อกของ1ลบ1ส่วน n เมื่อ n เข้าใกล้ infinity นะครับทีนี้เนื่องจากว่าฟังก์ชัน exponential ตรงนี้นะครับมันเป็นฟังก์ชันที่ต่อเนื่องนะฮะดังนั้นทำให้เราสามารถ take limit เข้าไปที่เลขชี้กำลังได้นะครับก็เขียนอธิบายนิดนึงนะครับว่าเนื่องจากว่าe ยกกำลัง u นะครับเป็นฟังก์ชันที่ต่อเนื่องเพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ว่าลิมิตของ e ยกกำลัง n ล็อกของ1ลบ1ส่วน n นะครับเมื่อ n เข้าใกล้ infinity เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ e ยกกำลังลิมิตของ n ล็อกของ1ลบ1ส่วน n นะครับเมื่อ n เข้าใกล้ลบ infinity นะดังนั้นเราก็จะพิจารณาเฉพาะเลขชี้กำลังนะครับเราก็จะมาดูกันว่าลิมิตเมื่อ n เข้าใกล้ infinity ของ n ล็อกของ1ลบ1ส่วน n เนี่ยมีค่าเท่าไหร่นะฮะก็ทำเหมือนเดิมครับลองแทนค่าลงไปดูนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราลองแทนค่าไอ้เจ้าตัวนี้จะอยู่ในรูปของ infinite คูณอยู่กับล็อกของ1ซึ่งก็คือ0นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นฟอร์มนี้ก็คือยังห้ามตอบนะครับดังนั้นผมก็ทำการจัดรูปนิดนึงนะครับผมก็ย้ายไอ้เจ้าตัว n ตรงนี้นะครับย้ายไปด้านล่างเป็นตัวส่วนซะนะก็จะได้กลายเป็นส่วนทั้งหมดด้วย1ส่วน n นะครับข้างบนก็เป็นล็อกของ1ลบ1ส่วน n นะครับเมื่อ n เข้าใกล้ infinity ทีนี้ฟอร์มนี้ถ้าเราลองแทนค่าลงไปนะครับเราก็จะได้กลายเป็นล็อกของ1ลบ0นะฮะเพราะฉะนั้นตัวเศษเข้าใกล้0ตัวส่วนก็เข้าใกล้0อีกเหมือนกันดังนั้นมันอยู่ในรูปฟอร์มของ0ส่วน0นะครับเราก็สามารถ apply โลปิตานได้ก็คือดิฟเศษดิฟส่วนได้นะครับก็ดิฟตัวเศษนะครับก็ได้กลายเป็น1ส่วนด้วย1ลบ1ส่วน n แล้วก็อย่าลืมดิฟไส้นะครับดิฟ1ได้0ดิฟลบ1ส่วน n นะครับก็ได้กลายเป็น1ส่วน n กำลัง2ดิฟข้างล่างนะครับดิฟ1ส่วน n ได้กลายเป็นลบ1ส่วน n ยกกำลัง2เมื่อ n เข้าใกล้อินฟินิตี้นะฮะเพราะฉะนั้นก็ทำการจัดรูปนะครับ1ส่วน n กำลัง2ก็ตัดกันทิ้งไปนะฮะดังนั้นเราก็จะได้ออกมากลายเป็นลิมิตของลบ1ส่วนด้วย1ลบ1ส่วน n นะครับเมื่อ n เข้าใกล้อินฟินิตี้พออยู่ฟอร์มแบบนี้ปุ๊บเราสามารถที่จะtake limit เข้าไปได้เลยถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้กลายเป็นลบ1ส่วนด้วย1ลบกับ0ซึ่งก็มีค่าเท่ากับลบ1นั่นเองนะฮะแต่ว่าคำตอบของข้อนี้ไม่ใช่ลบ1นะครับไอ้เจ้าค่าลบ1ตรงนี้เนี่ยมันเป็นค่าของเลขชี้กำลังนะฮะเพราะฉะนั้นคำตอบจริงๆมันคือเป็น e ยกกำลังลบ1นะฮะเพราะฉะนั้นก็เขียนสรุปนิดนึงนะครับสำหรับข้อนี้ก็คือว่าลิมิตของ1ลบด้วย1ส่วน n ทั้งหมดยกกำลัง n เมื่อ n เข้าใกล้ infinity เนี่ยเท่ากับ e ยกกำลังลบ1นะครับส่วนข้อนี้นะครับลิมิตของ x ยกกำลัง x เมื่อ x เข้าใกล้0ทางด้านบวกนะฮะก็ถ้าเราลองแทนค่านะครับเราก็จะได้เป็น0ยกกำลัง0นะครับเพราะฉะนั้น
ฟอร์มอันนี้ห้ามตอบนะครับเราก็ต้องพยายามเปลี่ยนรูปร่างของมันนะครับก็ใช้เทคนิคลักษณะเดียวกันนะครับผมก็เปลี่ยนรูปร่างของ x ยกกำลัง x กลายเป็น e ยกกำลังล็อกของ x กำลัง x เมื่อ x เข้าใกล้0ทางด้านบวกนะครับก็จากคุณสมบัติของล็อกนะครับผมก็เลยได้กลายเป็น e ยกกำลัง x ล็อก x เมื่อ x เข้าใกล้0ทางด้านบวกทีนี้เนื่องจากว่า exponential function เป็นฟังก์ชันที่ต่อเนื่องนะครับดังนั้นเราก็สามารถ take limit ทะลุเข้าไปที่เลขชี้กำลังได้นะครับก็เขียนอธิบายนิดนึงนะครับเนื่องจากว่า e กำลัง u ตรงนี้ก็คือไม่ว่าเป็นฟังก์ชันอะไรก็ตามนะครับเป็นฟังก์ชันที่ต่อเนื่องเพราะฉะนั้นลิมิตของ e ยกกำลัง x log x เมื่อ x เข้าใกล้0ทางด้านบวกนะครับก็จะเท่ากับ e ยกกำลังลิมิตของ x log x เมื่อ x เข้าใกล้0ทางด้านบวกก็คือสามารถ take limit ทะลุเข้าไปได้เลยนะครับทีนี้เราก็มาพิจารณาเฉพาะตรงเลขชี้กำลังนะครับพิจารณาแค่ลิมิตของ x log x เมื่อ x เข้าใกล้0ทางด้านบวกนะครับก็ถ้าเราลองแทนค่าดูนะครับเจ้าฟอร์มอันนี้มันจะอยู่ในรูปของ0คูณอยู่กับล็อกของ0ล็อกของ0จริงๆไม่นิยามนะครับแต่ถ้าล็อกเนี่ยมันสามารถเป็นเลขข้างหลังล็อกเนี่ยมันสามารถเป็นเลขอะไรก็ได้นะครับที่เป็นเลขบวกนะฮะซึ่งถ้าตัวเลขนี้มันมีค่าน้อยมากๆหรือใกล้0มากเนี่ยนะครับค่าของล็อกเนี่ยมันจะเป็นลบอินฟินิตี้นะฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะอยู่ในรูปฟอร์มของ0คูณอยู่กับอินฟินิตี้ดังนั้นเราพยายามจัดรูปนะครับก็ผมย้าย x ตรงนี้ลงไปเป็นตัวส่วนก็จะได้กลายเป็นลิมิตของ log x หารด้วย1ส่วน x เมื่อ x ใกล้0ทางด้านบวกนะครับเพราะฉะนั้นฟอร์มนี้ถ้าเราลองแทนค่าดูนะครับ log x ก็ยังคงเข้าใกล้ลบอินฟินิตี้นะครับหารด้วย1ส่วน x x ของเราเข้าใกล้0ทางด้านบวกนะครับดังนั้น1ส่วน x ก็จะเข้าใกล้บวกอินฟินิตี้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็อยู่ในฟอร์มของอินฟินิตส่วนด้วยอินฟินิตนะครับดังนั้นเราก็สามารถแอพพลายโลปิตานได้นะแล้วก็ทำการดิฟเศษดิฟส่วนนะครับดิฟ log x ได้เป็น1ส่วน x ดิฟ1ส่วน x ได้กลายเป็นลบ1ส่วน x ยกกำลัง2นะครับเมื่อ x เข้าใกล้0ทางด้านบวกนะครับทีนี้ก็ทำการจัดรูปนะครับอันนี้1ส่วน x ตัดกันนะครับอันนี้มี x 2ตัวก็ตัดจากด้านบนก็เหลือแค่1ตัวนะครับเพราะฉะนั้นจัดรูปออกมาก็ได้กลายเป็นลิมิตของลบ x x เข้าใกล้0ทางด้านบวกนะครับซึ่งก็มีค่าเท่ากับ0นั่นเองนะฮะดังนั้นไอ้เจ้าเลขชี้กำลังเนี่ยนะครับมันจะลูบเข้าหา0นะเพราะฉะนั้นคำตอบทั้งหมดมันคือ e ยกกำลังไอ้เจ้าเลขชี้กำลังตรงนี้ถูกไหมครับก็คือตอบ e กำลัง0นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นก็รับเลยได้ว่าลิมิตของ x ยกกำลัง x เมื่อ x เข้าใกล้0ทางด้านบวกนะครับจะเท่ากับ e ยกกำลัง0ซึ่งก็มีค่าเท่ากับ1นั่นเองนะครับ